สวัสดีครับคำว่า freedom ที่หมายถึงอิสรภาพหรือเสรีภาพนะครับเป็นประโยคที่ยังกึกก้องอยู่ในใจสำหรับผู้ที่ได้ชมภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์เรื่อง Braveheart นะครับหรือชื่อไทยว่าวีรบุรุษหัวใจทมิฬโดยเมล กิบสันทั้งที่นำแสดงแล้วก็กำกับเองด้วยเล่นเป็นวิลเลียมวอลเลซตามเนื้อเรื่องนะครับวิลเลียมวอลเลซเป็นอัศวินชาวสกอตแลนด์นะครับที่ปลุกระดมชาวสกอตแลนด์ให้ปลดตัวเองออกจากการเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษวิลเลียมวอลเลซเป็นเจ้าของดาบวอลเลซซอร์ได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษในสงครามอิสรภาพของสกอตแลนด์และผมก็ได้นำดาบของวิลเลียมวอลเลซมาเป็นส่วนหนึ่งในงานชิ้นที่3นี้ด้วยผลงานชิ้นที่3ดาบแห่งอิสรภาพผมรู้สึกสนุกในตอนที่วาดมากๆเลยนะครับการที่ได้ดูหนังเรื่อง Braveheart ทั้งภาพและเสียงยังคงตรึงอยู่ในใจผมอยู่เลยแถมยังได้กลับมาดูอีกครั้งนะครับก่อนที่จะลงมือวาดนะครับทำให้ผมตกอยู่ในห่วงของอารมณ์หนังอย่างเป็นที่สุดงานออกแบบผมไม่อยากพลาดเหมือนชิ้นก่อนหน้านะครับจึงได้กำหนดให้มันอยู่ในขอบข่ายของคอนเซปต์ที่วางไว้คือวาดทหารในช่วงสงครามโลกที่ใช้ดาบในตำนานเป็นอาวุธซึ่งมันก็ทำให้ผมสนุกกับการทำงานอย่างมากเลยนะครับการที่ไม่ต้องทำไปคิดไปในการออกแบบกระโปรงกางเกงนะครับผมผสมคิ้นนะครับซึ่งเป็นลักษณะกระโปรงของชาวสกอตแลนด์แล้วก็ใส่ผ้าที่เป็นลายสกอตลงไปนะครับงานร่างภาพผมทำการร่างงานอยู่หลายรอบนะครับเพราะผมอยากจะได้เส้นที่สวยๆนะครับผมคิดว่าผมจะทิ้งเส้นไว้เยอะๆนะครับจะได้เป็นลักษณะงานอีกแบบหนึ่งย้อนกลับไปงานชิ้นที่แล้วนะครับมีคอมเมนต์หนึ่งถามว่าทำไมต้องลงเทาดำก่อนผมเองก็เคยสงสัยแบบนี้เหมือนกันนะครับเผื่อหลายๆคนเองที่อยากจะรู้บ้างหลังจากช่วงก่อนหน้านะครับได้ลองแล้วก็ค้นหาวิธีเทคนิคนี้อยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับผมเข้าใจว่ามันเหมือนเป็นเทคนิคที่ช่างแต่งรูปภาพนำรูปขาวดำมาทำให้เป็นสีนะครับหรือคล้ายๆกับเทคนิคที่มาจากการคอมโพสิตเลเยอร์ในงานแอนิเมชัน3มิติต่างๆซึ่งก็เป็นขอบข่ายงานประจำที่ผมทำอยู่จริงพอเข้าใจในหลักการของมันอยู่บ้างถามว่าแล้วเทคนิคเทาดำเนี่ยมันดีอย่างไรสำหรับผมนะครับทำให้มันเห็นน้ำหนักโดยรวมของรูปทั้งหมดเห็นมวลวัตถุอย่างรวดเร็วนะครับโดยที่ผมยังไม่ต้องพะวงเรื่องของการลงสีเหมือนเราได้เห็นภาพวาดของเราในเวอร์ชั่นขาวดำก่อนจากนั้นค่อยเปลี่ยนเทาดำเป็นสีตามวัตถุอย่างที่ต้องการอีกทีหนึ่งนะครับมันมีความสะดวกแล้วก็มีความรวดเร็วแต่ต้องใช้ความเข้าใจในเครื่องมือแล้วก็การแสดงผลของเลเยอร์ในแต่ละโหมดด้วยนะครับเราจึงจะได้ผลงานที่ออกมาตามที่ต้องการผมเคยทำคลิปสอนไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ยังไงรบกวนตามไปดูวิธีการทำได้เลยนะครับเอาละครับตามไปดูขั้นตอนทั้งหมดกันเลยดีกว่านะครับBlinded by the ones I lost, connecting lines of which we crossed, dropped off the scene at side, wishing to have one more fight left in me. The life I see, what's left in me.
blinded by the light ahead. Thought about just what you said. Connecting lives is what you planned. After all, let's take a chance. Turning dust into diamonds. Turning love into guidance. A second chance, let us commence. That's what I left. The life I see. What's left in me? Burning bridges to the ground. Take away what's left of me. Burning bridges to the ground. I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces.
bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my head. I just need to clear my head. I've been stuck on your memory, but it's not like I need it. And we may have some history, but we don't have to repeat it. You made this mess and left me with the pieces. Now I'm gonna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my head. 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 I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my head. Oh, clear my head. I just need to.เสร็จแล้วครับงานที่ชื่อว่าดาบแห่งอิสรภาพ หวังว่าคงจะสนุกกันนะครับคราวหน้าเป็นงานชิ้นสุดท้ายของซีรีส์นี้แล้ว ขอให้ทุกท่านจงมีอิสรภาพในการทำงานนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการเยี่ยมชมแล้วเจอกันครับ I just need to clear my head.